เป็นการคอนโทรลกระแสนะกระแสตอนนี้วิ่งเข้ามาที่200มิลลิแอมป์แล้วนะปิดครับปิดปิดแล้วนะเปิดค่อยๆเลื่อนครับค่อยๆหลีขึ้นนะครับกระแสเริ่มขึ้นเห็นไหมครับกระแสเริ่มขึ้นนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้เราก็จะมาต่อกันนะครับในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ EP นี้นะครับผมให้ชื่อว่าเป็น Arduino Blink EP 9นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วก็จะมีการเขียนโปรแกรมนะครับการที่เรานะครับจะศึกษาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้ดีได้ถ่องแท้และก็เข้าใจเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ควรจะศึกษาในเรื่องของลอจิกก็คือเงื่อนไขการทำงานนะครับเงื่อนไขการกำหนดการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อไปควบคุมอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นหลอดไฟนะครับมอเตอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับใช้เป็นการรับค่าสัญญาณไฟฟ้าได้นะครับเป็นสัญญาณอ้างอิงที่เราได้เรียนรู้กันไปที่ Blink Arduino EP 8นะมันจะมีอยู่ EP หนึ่งนะครับเรื่องของการควบคุมมอเตอร์นะครับสลับทิศทางนะครับ EP นั้นนะครับจะเป็นการควบคุมมอเตอร์โดยที่ไม่ได้ใช้การขยายภาคกำลังเข้ามาช่วยนะครับเป็นการนำไฟนะครับ3.3 โวลต์เนี่ยไปได้โดยตรงนะครับก็จะทำให้กำลังของมอเตอร์เนี่ยนะครับหมุนช้านะครับแต่มา EP นี้นะครับเราจะขยายเฟสการทำงานขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นการขยายเฟสของแรงดันขึ้นนะครับเป็นการขยายเฟสของกระแสขึ้นนะครับเพื่อควบคุมให้พลังงานนะครับจ่ายให้โหลดได้ตามความต้องการของเรานะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็น Arduino Blink EP 9นะครับ Feed Transistor นะครับการจำกัดกระแสระยะไกลนะครับก็จะมีความพิเศษขึ้นมานะครับจำกัดกระแสระยะใกล้เนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยนะครับเพื่อกำหนดเงื่อนไขได้เรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะเข้ามาเสริมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Opto นะครับเมื่อสมาร์ทโฟนนะครับมีการควบคุมกระแสออกมาเนี่ยนะครับเมื่อมีการควบคุมหรือสไลด์เนี่ยนะครับก็จะมีค่าตัวเลขตั้งแต่0ถึง1023เนี่ยที่เรากำหนดมานะครับอาจจะเป็น0ถึง10,000ได้ไหมได้นะครับ0ถึง100,000ได้ไหมได้เหมือนกัน0ถึง10ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในที่นี้นะครับเราก็จะทำความเข้าใจกันไปเลยนะครับระหว่างค่าของสัญญาณอนาล็อกนะก็เอา0ถึง1023เนี่ยนะครับเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่านะครับทำไมต้อง0ถึง1023 0ถึง1022ได้ไหม0ถึง500ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่านะครับแรงดันอ้างอิงนะครับของบอร์ด ESP8266 ตัวนี้นะครับแรงดันอ้างอิงเขาจะอยู่ที่ 3.3 โวลต์นะครับในทุกพอร์ตเลยนะครับถ้าเราจะมีการอ่านค่าหรือเขียนค่าเนี่ยผ่านพอร์ตนะครับแรงดันสูงสุดเขาที่จะออกมาได้ก็คือ 3.3 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น 3.3 โวลต์เนี่ยมันคือถ้าเราคิดเป็นจำนวนเต็มก็คือ0ถึง 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับมันก็คือ0ถึง1023นะครับที่แปลงออกมาแล้วในสัญญาณอนาล็อกนะครับเพื่อจะให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้นะครับก็คือ0ถึง1023นะคือมันก็คือ0ถึง 3.3 โวลต์ของสัญญาณอนาล็อกนั่นแหละนะครับต่อไปนะครับเมื่อนะครับมีการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับตัวเลขจะถูกส่งมาที่บอร์ด ESP นะครับจากนั้นคำสั่งที่เราจะเขียนนะครับเราก็รับค่า Input มานะครับ0ถึง1023นี่แหละนะครับรับค่ามานะครับแล้วก็แปลงเป็นสัญญาณทางไฟฟ้านะครับแปลงให้พอร์ตเนี่ยเขียนออกมาตามที่เราได้รับตัวเลขมานะครับหมายความว่าสมมุติว่าตัวเนี้ยส่งมาเป็นประมาณ512นะครับสมมตินะเราเลื่อนมาสเกลกึ่งกลางเนี่ยนะครับจะได้ประมาณ512นะครับถ้าแปลงเป็นตัวเลขมาก็จะได้อยู่ประมาณ 1.7 นะครับโดยประมาณนะ 1.7 โวลต์เนี่ยนะครับ 1.7 โวลต์เนี่ยก็จะส่งต่อไปให้ออปโตเนี่ยเมื่อได้รับแรงดัน 1.7 โวลต์เนี่ยนะครับแล้วมันก็จะวิ่งลงกราวไปนะครับออปโตก็จะส่งแสงนะครับส่งแสงเสร็จปั๊บไฟที่มารออยู่ขา4เนี่ยนะครับไฟที่มารอเนี่ยก็จะมีกระแสจ่ายออกมาที่ขา3นะครับแรงดันเท่ากับฝั่งที่มารอนะครับแต่กระแสจะน้อยนะครับกระแสน้อยเพราะว่าออปโตเนี่ยเป็นอุปกรณ์จ่ายไฟกระแสต่ำนะครับฝั่งเอาพุตนะครับก็ออกกระแสต่ำด้วยเหมือนกัน
เมื่อกระแสออกมาเสร็จปั๊บก็จะมาไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับหรือ MOSFET หรือ IGBT นะครับจากนั้นนะครับเมื่อทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET ได้รับการไบอัสเนี่ยนะครับไฟที่มารอที่ขา C นะครับหรือขาเดรนนะครับของทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET เนี่ยนะครับก็จะถูกขับมาที่ขา E นะครับขา E ของทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET นะครับถ้าเป็น MOSFET ก็จะเป็นขาซอสนะครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับก็จะเป็นขา E เมื่อโหลดนะครับเขาได้รับพลังงานนะครับเขาก็จะส่องแสงออกมานะครับส่องแสงออกมาปั๊บนะครับมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับตามกระแสไฟที่ถูกไบอัสมานะครับสมมุติว่ากระแสไบอัสถูกไบอัสมาด้วย1มิลลิแอมนะครับ1มิลลิแอมเนี่ยนะครับทรานซิสเตอร์อาจจะปล่อยกระแสออกมานะครับให้ขา E เนี่ยนะครับประมาณสัก500นะครับนี่เห็นไหมมันมีอัตราขยายนะ500มิลลิแอมนะครับประมาณนั้นนะครับหรือครึ่งแอมป์นะครับเนี่ยอันนี้ก็คืออัตราขยาย500เท่านะครับสมมุตินะประมาณนั้นโหลดเนี่ยเมื่อได้รับแรงดันที่500มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะสว่างได้ประมาณนึงนะครับเมื่อเราเลื่อนสเกลนะครับเมื่อเราเลื่อนสเกลขึ้นลงไปมาเนี่ยนะครับตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะมีการสื่อสารระหว่างบอร์ดตัวนี้อัตโนมัติบอร์ดตัวนี้เมื่อได้รับการสื่อสารนะครับมันก็จะแปลงสัญญาณจากค่าตัวเลขตรงนี้นะครับที่มันได้รับมาเนี่ยมาเป็น0 ถึง 3.3 โวลต์เนี่ยแบบแปรผันนะครับแปรผันไปมาขึ้นลงแบบเรียลไทม์เลยขึ้นลงแบบเรียลไทม์ขึ้นลงไปมานะครับก็จะทำให้กระแสตรงนี้แปรผันไปด้วยกระแสตรงนี้แปรผันความสว่างตรงนี้ก็จะแปรผันไปด้วยความสว่างตรงนี้พอแปรผันปั๊บกระแสไบอัสตรงนี้นะครับก็จะแปรผันหมดนะครับจะแปรผันตามตัวเลขที่เราได้กดมานะครับพอเรากดมาตรงนี้ได้รับค่าตัวเลขเท่าไหร่จะถูกแปลงมาตัวนี้ก็จะไบอัสแบบแปรผันให้หลอด LED ในออปโตเนี่ยสว่างนะครับก็จะแปรผันตามแรงดันที่เขาได้รับมานะครับเมื่อไฟที่มารอได้รับการไบอัสเขาก็จะเปล่งพลังงานออกมาให้ขา3ก็จะไปไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับกระแสก็จะแปรผันเลื่อนเป็น2มิลลิแอมเป็น10มิลลิแอมนะครับกระแสขาออกก็จะแปรผันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรที่จะนำไปใช้นะครับหรือวงจรที่เกี่ยวกับการสเต็ปดาวน์นะครับหรือการรีนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือรีหรือลดนะครับลดลงมารีไฟรีมอเตอร์ลดมอเตอร์นะครับก็จะเห็นชัดในเรื่องของมอเตอร์นะครับแล้วก็หลอดไฟนะครับเพราะว่าอย่างมอเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะไปขยายภาคกำลังให้กับล้อรถบังคับของเรานะครับมอเตอร์เราก็จะหมุนเร็วขึ้นตามสเกลที่เราปรับนะครับประมาณนั้นเหมือนกับเราเหยียบคันเร่งรถไฟฟ้านั่นแหละนะครับเหยียบคันเร่งรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีแรงดันอ้างอิงไปสั่ง MCU นะครับ MCU ก็จะคำนวณมานะครับ MCU ก็จะคำนวณมาปั๊บได้รับพลังงานอ้างอิงมาที่10%นะสมมุตินะได้รับพลังงานมาที่ 10% นะได้รับพลังงานมาที่ 10% ปั๊บ MCU ก็สั่งให้ไฟตรงเนี้ยนะครับจาก0 ถึง 3.3 โวลต์เนี่ยก็อาจจะ 3.3 โวลต์คูณ 10% นะครับคูณ 10% นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับก็คูณ 10 ส่วนร้อยนะครับสั่งไปไบอัสให้ขาหนึ่งของออปโตเนี่ยนะครับออปโตเสร็จปั๊บก็จะส่งแสงออกมานะครับก็จากนั้นก็จะส่งพลังงานไปเป็นทอดๆไปนะครับประมาณนั้นหลักการนี้นะครับก็คือหลักการของรถไฟฟ้านะครับหรือการควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าควบคุมกระแสควบคุมพลังงานให้โหลดควบคุมกระแสไบอัสควบคุมกระแสให้หลอด LED หรืออะไรก็ตามนะครับในส่วนของออปโตเนี่ยนะครับหรืออุปกรณ์ตัวเล็กๆเนี่ยอุปกรณ์ตัวเล็กๆตัวเนี้ยนะครับโครงสร้างภายในเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่4ขาด้วยกันนะครับให้เราจำไว้ว่าขา1นะครับเขาจะมีจุดมาร์กนะครับขา1นะจุดมาร์กแบบนี้นะครับขา1นะครับเวลานับก็1 2 3 4แบบนี้นะไฟเข้ามา5โวลต์เนี่ยสั่งงานมาเนี่ยนะครับฝั่งสั่งงานมาเนี่ย MCU เป็นคนสั่งหรือสั่งจากที่เราเลื่อนสไลด์ที่มือถือนะครับพอเราเลื่อนสไลด์มือถือเราใช้โค้ดแปลงมาเนี่ยนะครับสั่งให้มีการเขียนมาที่พอร์ตตัวนี้เขียนมากี่โวลต์นะครับสมมติเขียนมา1โวลต์นะครับเนี่ยมันก็จะสว่างประมาณ10% นะสมมุตินะ1โวลต์ 10% นะครับหรือ1โวลต์ 30% อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราจำเพียงว่านะครับขา1เนี่ยนะครับจะเป็นไฟเข้าเพื่อมาสั่งขา2เนี่ยไปลงกราวหรือนำไปควบคุมแรงดันลงกราวอีกทีหนึ่งนะครับพอนะครับฝั่งสั่งการสั่งปั๊บนะครับขาโฟหรือขา C เนี่ยนะครับ
ไฟที่มารอปั๊บก็จะวิ่งไปขา3นะครับขา3ก็ออกไปทำงานนะครับแต่ว่ามันจะได้มิลลิแอมต่ำๆนะครับในระดับมิลลิแอมเท่านั้นเองนะครับอาจจะออกประมาณสูงสุดอาจจะออกประมาณ50นะครับ50มิลลิแอมหรือ70หรือ100มิลลิแอมตามสเปคเขาซึ่งมันไม่เพียงพอนะครับก็จะต้องนำไปขยายอีกทีนะครับผ่านทรานซิสเตอร์นะครับผ่านทรานซิสเตอร์นะครับผ่านทรานซิสเตอร์นะมันก็จะได้กำลังที่สูงขึ้นนะครับประมาณนั้นต่อไปนะครับเราจะไปจัดวงจรก่อนนะครับเพื่อให้รู้การไหลของกระแสไฟฟ้านะครับก่อนที่เราจะไปโคดดิ้งแล้วก็จัดค่าพารามิเตอร์นะไปกันเลยครับผมเอา D8 มาปั๊บนะครับ D8 output ของ D8 เนี่ยจะเป็นตัวสั่งนะครับไฟ output นะเราก็ไปกำหนดค่า D8 เนี่ยเป็น output นะครับ output มาปั๊บสั่งขา1นะครับลงกราวเสร็จปั๊บ opto 2 แสงนะครับไฟที่มารอที่ขา4เนี่ยนะครับก็คือไฟ Vin เนี่ยนะไฟ Vin นะไฟที่มารอหรือไฟ Vin เนี่ยนะครับก็จะวิ่งมาขา3ก็จะไปที่ไหนนะครับไป bias transistor ต่อนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็ของ Vin นะครับจากนั้นเมื่อ opto เนี่ยนะครับสั่งการนะครับเมื่อขา1กับขา2เนี่ยไปสั่งการขา3กับขา4ให้ทำงานเนี่ยนะครับกระแสนะครับก็จะไหลจากขา4นะครับไปขา3ก็จะไหลไป bias transistor นะครับกระแสจะออกจากทรานซิสเตอร์ขาออกเนี่ยเขาจะน้อยครับเป็นระดับมิลลิแอมนะเราจะต้องไปขยายอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อไปให้ทรานซิสเตอร์เขาส่งกำลังให้นะครับทรานซิสเตอร์ก็จะได้พลังงานไปให้โหลดนะครับโหลดก็เช่นมอเตอร์หลอดไฟนะครับหรือวงจรเซอร์กิตมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับขยายภาคกำลังนะครับถ้าเราลงทุนตรงนี้นะครับเป็นวาล์วไฟเนี่ยนะครับลงทุนเป็นมอสเฟตสเปคดีๆนะครับตัวใหญ่ๆนำกระแสได้สัก20แอมป์30แอมป์เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะไปควบคุมการสั่งการด้วยระบบนี้ได้เลยนะครับควบคุมปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ48โวลต์ปั๊มน้ำ32โวลต์นะครับมอเตอร์24โวลต์เนี่ยเราสามารถสั่งการได้นะครับเราสามารถสั่งการที่จะสามารถที่จะหลีไฟหลีความเร็วนะครับสามารถที่จะเลี้ยงความเร็วได้นะครับทำรถบังคับทำรถมอเตอร์รถเข็นวีลแชร์นะครับกำหนดเงื่อนไขจากสมาร์ทโฟนเลยนะครับหรือควบคุมแสงสว่างนะประมาณนั้นนะครับหลักการเป็นวันนี้เราล่างวงจรได้แล้วนะครับจากนั้นเราไปจัดวงจรตามที่เราจัดกันนะครับออปโต้ขา1ขา2นะครับขา1เป็นการสั่งการนะแล้วก็วางไว้นะครับออปโต้อยู่นี้นะด้านนี้เป็นกราวนะครับด้านนี้เป็นกราวด้านนี้เป็นขั้วบวกนะมาออปโต้นะครับจัดกราวให้เขาก่อนขา2ไปลงกราวนะครับขา2ลงกราวนะนี่นะครับคือเส้นเดียวกันนะเสร็จปั๊บนะครับD8 นะครับ D8 เป็นคนสั่งออปโต้นะครับD8 นะจัดแบบนี้นะครับ D8 สั่งออปโต้ให้นำกระแสเมื่อออปโต้ได้รับการนำกระแสนะครับจะดึงไฟที่มารอนะครับไปไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับประมาณนั้นไฟที่มารอออปโต้นะครับขา4นะครับจัดวงจรนะครับ1 2 3 4นะครับจัดวงจรตามนี้นะครับให้เพื่อนๆดูไดอะแกรมเป็นหลักนะครับเพราะว่าบางทีสายมันยุ่งเหยิงนะเมื่อ D8 นะครับสั่งการออปโต้นะครับด้วยแรงดันกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกันนะครับด้วยแรงดันและกระแสที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับออปโต้ก็จะส่งแสงนะครับผ่านกราวนะครับออปโต้ก็จะถูกการป้อนการทำงานนะครับกระแสก็จะไหลลงกราวนะครับภายในออปโต้เนี่ยก็จะส่งแสงนะครับไฟที่มารอที่ขา4นะครับก็คือสายแดงนี้นะไฟที่มารอนะครับก็จะไหลไปขา3ก็คือสายสีส้มเนี่ยนะครับไหลไปขา3ปั๊บไปไบอัสทรานซิสเตอร์ที่ขา B นะครับขา B ทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะมีไฟมารอที่ขา C นะครับคอลเลกเตอร์เนี่ยนะครับก็จะส่งกระแสมาที่ขา E นะครับผ่านสายแดงมานี่นะสายแดงนี่นะครับอันนี้คือเอาท์พุตนะหลังจากที่เราได้จัดไดอะแกรมนะครับแล้วก็รู้ขั้นตอนการทำงานคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็จัดวงจรเรียบร้อยนะครับ
จากนั้นเราก็จะไปออกแบบค่าพารามิเตอร์นะครับแล้วก็ออกแบบปุ่มนะครับที่บน Bing Cloud นะครับเพื่อทดสอบการทำงานนะครับจากนั้นเราก็จะไปทดสอบการทำงานบนสมาร์ทโฟนนะอีกทีนะครับไปกันเลยนะครับหลังจากที่เราเข้ามาที่ Bing Cloud นะครับเราก็ไปสร้างเทมเพลตนะครับ New Template กำหนดชื่อเทมเพลตนะครับเลือกบอร์ดนะครับกดดันนะครับจากนั้นไปที่ Data Stream นะครับ New Data Stream นะครับเลือกเป็น Visual Pin นะครับจากนั้นใส่ชื่อนะครับชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับชื่อเป็นV0 Input นะครับเป็นค่า Input นะตัวนี้มันจะไป Input อีกตัวหนึ่งนะครับV0 Input ป้อนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับตัวนี้นะใช้พิน V0 นะครับเป็นตัวเลขนะครับจาก0ถึงอะไรนะครับจาก0ถึง1023นะครับโดยประมาณนะกำหนดค่านะครับมีอะไรบ้างนะครับกด create นะครับเราได้มาแล้วนะครับค่า V0 นะครับจากนั้นไปที่เว็บแดชบอร์ดนะครับแล้วก็นะครับเราจะนำตัวคอนโทรลที่เป็นลักษณะการสไลด์นะครับนำตัวคอนโทรลที่เป็นลักษณะการสไลด์มานะครับหรือในหมวดหมู่คอนโทรลนะครับก็จะเอาสไลด์มานะครับจากนั้นเราขยายนิดนึงนะครับจากนั้นไปตั้งค่านะครับใช้ Data Stream ตัวไหนใช้ V0 ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับตัวนี้หมายถึง Send Value on Release Only หมายความว่าถ้าเราปล่อยนะครับมันถึงจะส่งค่านะครับให้เราเลื่อนปิดนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันส่งค่าตอนที่เราเลื่อนเลยนะครับไม่ใช่ตอนปล่อยนะเราจะให้ส่งค่าตอนที่เราเลื่อนเลยนะครับส่งค่าตอนที่เราเลื่อนนะครับประมาณนั้นก็ทำการปิดของ Send Value on Release Only เนี่ยนะครับมีอะไรอีกนะครับไม่มีนะครับก็กด Save นะครับได้แล้วนะครับกด Save นะครับก็ไปคลิกดูนะครับก็จะเห็น Remote Limit Current เป็นเทมเพลตของเรานะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Project นะครับแล้วก็ไป New Project นะครับ From Template เลือกเทมเพลตที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับได้แล้วนะครับเราได้โค้ดเทมเพลตเราได้โค้ดโปรเจกต์แล้วก็ได้ออเทนมาแล้วนะครับก็ Copy ไว้นะครับ Copy นะ Copy เสร็จปั๊บก็ไปที่ Bing เลยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเทมเพลตนะครับแล้วก็ได้ทำการสร้างโปรเจกต์ไว้นะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ Device Info เนี่ยนะครับเราก็จะได้รหัส Template ID นะครับเราก็นำรหัสตัวนี้แหละนะไปเขียนโค้ดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเขียนโค้ดนะครับโค้ดเราก็ใช้โค้ดเดิมของเราเลยนะครับตัวนี้นะเราแปะไปที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับแปะทับไปได้แล้วนะครับเนี่ยโค้ดมีแค่นี้เองนะโค้ดบังคับนะครับสำหรับคนที่execute code ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดส่วนอื่นนะครับให้ลองทำการค่อยๆ execute ไปก่อนนะครับให้เรารู้ว่ามีการเชื่อมต่อบอร์ดได้แล้วบอร์ดไม่เสียนะครับบอร์ดไม่เสียมีการเชื่อมต่อบอร์ดได้สามารถอัปโหลดโค้ดเข้าไปได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยขยายสเกลขึ้นนะครับอาจจะขยายมาเป็น Blink นะครับประมาณนั้นนะต้องไปทำตาม EP 1นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับบางคนก็เขียนโค้ดผิดนะครับตัวเล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กมีผลนะบางคนก็นะครับไปเซฟไฟล์ไว้ที่ตำแหน่งที่ Windows เขา Security ไว้นะครับก็จะทำให้ไม่สามารถ execute code ได้นะครับบางคนก็เป็นที่คอมนะครับคอมมีปัญหานะครับอะไรประมาณนั้นแต่ให้เรานึกไว้ก่อนนะครับว่าปัญหาทุกอย่างนะมันมีสาเหตุนะครับปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าท้อนะครับเราก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับเพราะว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับผมนะครับประมาณนั้นไม่มีใครสามารถช่วยเราได้นะครับขั้นแรกนะครับเราก็ต้องdefine มานะครับ define อะไรล่ะเราจะต้องรับค่าจากตัวเลขตัวนี้นะครับ
ก่อนที่เราจะทำการโคดดิ้งนะครับเรามาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับสมาร์ทโฟนส่งค่าตัวเลขลงมาที่บอร์ดเนี่ยนะครับโดยผ่านพอร์ต V0 นะ V0 นะครับจากนั้นบอร์ดเนี่ยจะคำนวณออกมานะครับเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับแรงดันตรงนี้จะออกผ่านพอร์ตไหนเมื่อกี้เรากำหนดให้จะออกผ่านพอร์ต D8 ใช่ไหมครับเนี่ย D8 นะสมมุติอันนี้นะ D8 นะครับ D8 เนี่ยเราจะให้ส่งผ่านออกมาเป็นพอร์ต D8 นะครับ D8 ก็จะไปเข้าที่ Opto นะครับ Opto ก็จะส่งแสงนะครับจากนั้นเราจะต้องไปกำหนด D8 เนี่ยให้เป็น Output ก่อนนะครับประมาณนั้นนะไปนะครับแล้วก็ define นะครับชื่อตัวแปรกำหนดได้เองเลยตามสไตล์ของเรานะครับผมให้ชื่อว่า D8 out นะครับใช้พอร์ต D8 นะครับเลื่อนลงมานะครับจากนั้นตั้งค่านะครับ C setup นะครับให้ D8 out นะครับเป็นค่า output นะครับก็กำหนดผ่าน pin mode D8 แบบนี้นะครับตรวจสอบโค้ดนะครับเขียนไปตรวจสอบไปก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่าเขาผิดตรงไหนแบบนี้คือไม่ผิดนะจากนั้นนะครับพอเราได้กำหนดพอร์ตเป็น D8 เอาแล้วเนี่ยนะครับเราจะไปรับค่ากันนะครับเราจะไปรับค่า V0 เนี่ยนะครับรับค่า V0 เนี่ยจะต้องเข้าไปที่ฟังก์ชันของ Blink Right V0 นะBlink Right V0 นะครับรับค่ามานะครับเราจะกำหนดค่านะครับกำหนดค่าตัวแปรขึ้นมาชื่อ V0 read รับค่าพอร์ต V0 นะครับจากนั้นทำอะไรต่อนะครับ V0 นะครับถ้าเราเลื่อนสเกลเนี่ยนะครับมันก็จะได้ค่าตัวเลขมาเห็นไหมครับตัวเลขพวกนี้นะครับเนี่ยอย่าง500ใช่ไหม503เนี่ยมันก็จะแปรผันตามนะครับประมาณนั้นเราได้ค่ามาแล้วนะครับเวลาเรารับค่า V0 นะครับเรารับค่าผ่านพอร์ต V0 ได้ตัวแปรนี้มานะครับจากนั้นเราจะทำอะไรนะครับเราจะสั่งให้ค่าตัวเลขพวกนี้นะครับส่งออกที่พอร์ต D8 นะครับคราวนี้เราก็มาต่อกันอีกนะครับมันยังไม่จบนะจากนั้นนะครับค่า1023เนี่ยนะครับถ้าเราจะส่งออกนะครับไปเป็นค่าแรงดันทางไฟฟ้านะครับอย่าง0ถึง3โวลต์เนี่ยนะครับมันจะต้องถูกนำมาหั่นก่อนนะครับมันจะไม่เหมือนกับการอ่านค่าอนาล็อกนะการอ่านค่าอนาล็อกเนี่ยคือเอาไปคูณ 0.0049 หรือ 0.032 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราจะเขียนค่าอนาล็อกเนี่ยเราจะต้องเอาค่าสูงสุดตัวนี้นะครับหรือค่าที่ได้เนี่ยนะครับไปหารนะครับหาร4ก่อนนะครับทำไมต้องหาร4เพราะว่าเขาจะเอาพุทเป็นค่าอนาล็อกหรือค่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาจะสามารถเลื่อนได้ตั้งแต่0ถึง255นะ0ถึง255เนี่ยเขาจะรู้ว่าเป็น0ถึง 3.3 โวลต์หรือ0ถึง5โวลต์เนี่ยก็คือถ้าเป็นพอร์ตพวก D1 D2 D3 D4 D5 D6 D7 D8 เนี่ยนะครับเวลาเขาจะส่งออกเป็นค่าอนาล็อกเนี่ยเขาจะส่งเป็นตัวเลขตั้งแต่0ถึง255เขาจะมีการคำนวณเองว่านะครับแรงดันจะได้ตั้งแต่0ถึง 3.3 โวลต์แบบนี้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเวลาเรารับค่ามาเราจะต้องเอามาหาร4ด้วยนะครับเราจะสั่งให้มีการเขียนค่าอนาล็อกนะครับไปที่พอร์ต D8 นะเพื่อรับเป็นแรงดันไฟฟ้าแบบแปรผันนะครับlog write นะครับใช้คำสั่ง analog write นะ D8 out นะครับใช้ค่าอะไรนะครับใช้ค่าที่เรารับมานะครับ V0 read นะ V0 หารด้วย4นะครับแบบนี้นะครับก็จะได้ค่าเป็นแรงดันไฟฟ้าออกมานะครับมันจะไม่เหมือนกับการอ่านค่านะอันนี้เป็นการส่งค่าโดยอาศัยพอร์ต output ของฝั่งดิจิตอลเนี่ยเราจะต้องเอามาหาร4ก็จะได้ค่าแรงดันไฟฟ้าออกมานะครับจากนั้นเราได้แล้วนะครับเราได้โค้ดแล้วนะโค้ดก็ไม่มีอะไรนะครับโค้ดง่ายๆแต่สามารถเกิดประโยชน์ได้หลากหลายทำไมเราถึงบอกว่าโค้ดง่ายนะครับเราจะต้องมีการลำดับความคิดเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนนิดนึงนะครับขั้นแรกทำอะไรรับค่ามาส่งออกค่าไปอะไรแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะไปทดสอบอัปโหลดโค้ดดูนะครับพอเราอัปโหลดโค้ดแล้วเนี่ยเราจะมีการทดสอบค่าด้วยนะครับว่าเขารับค่าจากสมาร์ทโฟนได้จริงไหมนะครับเสียบบอร์ดเข้าไปนะครับ
จากนั้นเลือกบอร์ดนะครับแล้วก็เลือกพอร์ตนะครับหลังจากเลือกบอร์ดนะครับกับเลือกพอร์ตแล้วนะครับเราก็ลองอัปโหลดโค้ดดูนะครับอัปโหลดผ่านไหมนะครับถ้าอัปโหลดโค้ดผ่านนะครับเขาจะมีขึ้นที่ Serial Monitor นะครับว่าเป็น Blink นะแบบนี้คืออัปโหลดได้นะครับดูที่ Serial Monitor นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถ้าขึ้นคำว่า Blink เนี่ยมีการติดต่อสื่อสารมาเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นสถานะว่า ready นะครับ ready คือพร้อมแล้วนะครับอันนี้คือเชื่อมต่อได้สำเร็จนะครับเชื่อมต่อได้สำเร็จนะโอเคนะครับจากนั้นนะครับเราจะให้มีการเขียนออกที่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อทดสอบการทำงานว่ามันรับค่ามาจาก Blink Cloud เนี่ยได้จริงไหมนะครับเราจะใช้คำสั่ง serial นะครับ serial print นะลองอัปโหลดเข้าไปใหม่นะครับผมจับสัญญาณนะเนี่ยนะมิเตอร์ตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองมาเลื่อนดูนะครับว่าเขาจะได้กี่โวลต์นะครับจากนั้นไปที่ Blink นะครับลองเลื่อนดูนะครับได้แล้วนะครับให้ดูตัวเลขตรงนี้นะดูตัวเลขตรงนี้นะเราเลื่อนมาเป็น11นะครับตัวเลขขึ้นไหมนะครับตัวเลขตัวนี้ขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับผมใช้ค่าผิดครับโทษทีนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะผมต้องเอาตัวนี้มาเขียนครับผมก็ลืมครับท่านผู้ชมนะขออภัยนะเดี๋ยวอัปโหลดโค้ดใหม่ครับนะครับอัปโหลดโค้ดใหม่นะครับตัวนี้เป็น0อยู่นะนั้นเลื่อนดูนะครับตอนนี้เซต0นะครับตัวเลขตัวนี้เป็น0นะอันนี้สังเกตแรงดันไปด้วยนะครับอันนี้คือสายที่ผมดีเทคแรงดันที่พอร์ต D8 นะตอนนี้พอเราเลื่อนสไลด์เป็น0เนี่ยนะครับแรงดันเขาจะออก0โวลต์เห็นไหมครับพอเราเลื่อนสเกลขึ้นนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับ 0.2 โวลต์แล้วครับ 0.3 0.4 เห็นไหมครับให้ดูที่หน้าจอไปด้วยนะครับเห็นไหมครับเป็น1โวลต์แล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่แหละเราเรียกว่าการอนาล็อกไรท์นะครับเรามีดิจิตอลรีดนะครับดิจิตอลรีดคืออ่านค่า01ดิจิตอลไรท์คือเขียนค่า01ส่งออกไปเป็นจริงกับเป็นเท็จนะครับเป็นไฮกับเป็นโลเรามีอนาล็อกรีดนะครับอนาล็อกรีดคือรับค่าแรงดันไฟฟ้ามาตั้งแต่0โวลต์จนถึงสเปคของพอร์ตนะครับเรามีอนาล็อกไรท์ที่สามารถเขียนแรงดันไฟฟ้าตั้งแต่0ถึงแรงดันพอร์ตตัวนั้นนะครับเพื่อเป็นแรงดันอ้างอิงได้เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่นะเพื่อนๆนะครับ 1.7 ผมเลื่อนไปที่500เท่าไหร่510นะครับโดยประมาณเนี่ยได้ 1.5 เห็นไหมครับก็ครึ่งหนึ่งของ3โวลต์เนี่ยเห็นไหม 1.6 ครึ่งหนึ่งของ3โวลต์ก็ตรงกันนะครับอันนี้มันครึ่งหนึ่งของ1023นะครับเนี่ยครึ่งหนึ่งของ1023เนี่ยครึ่งหนึ่งของ1023ก็จะเป็นเนี่ย506นะครับเนี่ยเห็นไหมได้ 1.4 1.6 นะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วค่อยๆเลื่อนปรับขึ้นไปนะครับแรงดันพอร์ตเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับแรงดันพอร์ตเพิ่มมากขึ้นเป็น2โวลต์นะครับสูงสุดเท่าไหร่นะค่อยๆเลื่อนไปนะครับค่อยๆเลื่อนไปนะครับเนี่ยครับแรงดันโวลต์เตจเรฟเฟอเรนซ์นะครับเราสามารถที่จะส่งกำลังได้นะครับผ่านตัวนี้ได้นะครับเอาตัวเนี้ยเนี่ยสูงสุดคือ 3.3 โวลต์นะครับ1023เห็นไหมแต่ถ้าเราจะกำหนดเป็นปุ่มตัวเนี้ยรับค่าเป็น0ถึง255ได้ไหมได้ครับได้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องหาร4แล้วก็เอา0ถึง2255เลยนะครับแต่ว่าทำไมผมถึงต้องเอา0ถึง1023เพื่อตอกย้ำนะครับเพื่อตอกย้ำให้ผู้ชมแยกแยะออกได้ว่าถ้าเราจะอ่านค่าอนาล็อกนะครับมันจะอ่านได้ตั้งแต่0ถึง1023เนี่ยเป็นค่าตัวเลขนะครับค่าตัวเลขพวกนี้นะครับก็นำไปอ้างอิงการทำงานได้นะครับพอเราจะเขียนค่าไปที่พอร์ตเนี่ยเราจะต้องเอามาหันลงนะครับเพราะว่าพอร์ตดิจิตอลเนี่ย
0 ถึง 255เนี่ยคือ0ถึงแรงดันไฟฟ้าที่พอร์ตนั้นนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือมิเตอร์นะอันนี้ก็คือมิเตอร์ไม่ต้องเอามิเตอร์เข้ามาวัดก็ได้นะครับนี่คือ 3.3 โวลต์เห็นไหมครับเราเลื่อนไปนะครับเลื่อนนะเลื่อนลงนะครับนี่แหละครับเราจะเอาแรงดันตัวนี้แหละไปไบอัสให้ออปโตนะครับให้ออปโตเนี่ยเขาจ่ายกระแสเพื่อบังคับให้กระแสอยู่ที่ขา4เนี่ยวิ่งไปขา3เพื่อไบอัสทรานซิสเตอร์นะจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทดสอบการทำงานนะครับจากนั้นเราก็จะปลดสาย USB ออกนะครับแล้วก็ไปต่อตรงกับแหล่งไฟขนาดใหญ่เลยนะครับไฟ12โวลต์ไฟ24โวลต์นะประมาณนั้นเดี๋ยวผมปลดนะครับผมปลดแล้วนะเห็นภาพหมดแล้วนะหลอดไฟวางนี่นะเดี๋ยวเอาหลอดไฟก่อนนะครับหลอดไฟก่อนนะว่าโปรแกรมเขาจะทำงานได้ตามความต้องการของเราหรือเปล่าหลอดไฟจะต้องหลีแล้วก็สว่างได้นะครับประมาณนั้นนะตรงไหนนะครับเอาวางนี่ได้ไหมวางนี้นะเดินไฟเข้ามานะครับเราไปดูที่ตรงนี้นะแล้วเราก็เลื่อนสเกลขึ้นนะครับไฟก็จะเริ่มได้รับการไบอัสสังเกตตัวเลขกระแสเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมสังเกตไหมหลอดไฟเริ่มติดแล้วนะเห็นไหมครับหลอดไฟเริ่มติดนะนี่เห็นไหมครับเป็นการคอนโทรลกระแสนะกระแสตอนนี้วิ่งเข้ามาที่200 มิลลิแอมป์แล้วนะปิดครับปิดปิดแล้วนะเปิดค่อยๆเลื่อนครับค่อยๆหลีขึ้นนะครับกระแสเริ่มขึ้นเห็นไหมครับกระแสเริ่มขึ้นนะค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับหลอดไฟก็จะสว่างมากขึ้นลดลงนะครับเลื่อนสเกลขึ้นนะครับเลื่อนสเกลขึ้นปืดนะครับนี่แหละครับสูงสุดเลยนะครับสูงสุดไบอัสด้วยกระแสสูงสุดเลื่อนลงนะครับเรียลไทม์เลยนะเห็นไหมขึ้นนะครับเห็นไหมสำเร็จแล้วนะคอนเซ็ปต์ถูกต้องหมดเลยนะครับ EP นี้นะครับไม่มีผิดพลาดนะครับเพราะว่าเราก็เรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับเราเรียนรู้เรื่องออปโตเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรื่องทรานซิสเตอร์นะครับเราเรียนรู้เรื่อง MCU นะครับการเขียนโปรแกรมดิจิตอลเอาต์พุตเราเรียนรู้เรื่องดิจิตอลรีดนะครับดิจิตอลไรต์นะครับอนาล็อกรีดอนาล็อกไรต์เห็นไหมครบแล้วนะก็คือไฟฟ้าก็จะมีทั้งดิจิตอลทั้งอนาล็อกเนี่ยเราก็เรียนรู้เป็นหมดแล้วนะครับอธิบายหลักการทำงานเพิ่มเติมนะครับ D8 เขียนสัญญาณนะครับ0 ถึง 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับให้ออปโตนะครับออปโตก็จะส่งแสงนะครับสั่งให้ไฟไบอัสที่มารอที่ขา4นะครับวิ่งไปไบอัสทรานซิสเตอร์ที่ขา3นะครับตามกระแสไบอัสที่แปรผันมาจากออปโตที่เขาสั่งมานะครับกระแสมากกระแสน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับออปโตเองนะครับออปโตเขาจะเป็นคนสั่งนะครับฝั่งนี้ก็จะผลิตกระแสนะครับตามออปโตที่สั่งมานะครับถ้าออปโตนะครับสั่งแรงดันจาก0 ถึง 33 โวลต์เนี่ยสั่งมาสัก 10% นะครับออปโตก็จะส่งแสง 10% นะครับกระแสตรงนี้ก็จะวิ่งผ่านแค่ 10% ก็วิ่งไปไบอัสทรานซิสเตอร์กระแสก็จะปล่อยออกมา 10% นะครับถ้าส่งผ่าน 50% ก็จะไปไบอัสทรานซิสเตอร์โหลดก็จะได้รับกระแสที่ 50% นะครับถ้าส่ง 80% นะครับโหลดก็จะได้รับกระแสที่ 80% นะครับประมาณนั้นนะโหลดก็จะค่อยสว่างเริ่มกินกระแสนะครับเนี่ยเห็นไหมฮูปนะครับตัวนี้เป็นการลิมิตเคอร์เรนต์ได้ลิมิตเคอร์เรนต์การไบอัสนะครับหรือใช้ทดแทนในเรื่องของ solid state relay นะครับหรือใช้แทนรีเลย์ได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการไบอัสแบบแปรผันเนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกแรงดันเลือกแอมป์นะครับให้โหลดได้ตามความต้องการของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการปั๊มน้ำนะครับปั๊มมันแรงไปนะครับมอเตอร์มันแรงไปปั๊มมันแรงไปแล้วก็ใช้วงจรพวกนี้นะครับมี MCU เข้าไปสั่งนะครับอาจจะสั่งการในการเลือกความเร็วด้วยตัวของเขาเองนะครับหรือจะสั่งด้วยมือคนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการออกแบบวงจรเป็นการออกแบบในทุกวงจรนั่นแหละนะครับจริงๆเนี่ยรถไฟฟ้าเขาใช้หลักการนี้นะครับเราเหยียบคันเร่งไป 10% นะครับรถไฟฟ้านะคันเร่งไฟฟ้านะเหยียบคันเร่งไฟฟ้าไป 10% นะครับกระแสก็จะออก 10% นะครับเหยียบแรงดันไป 50% นะครับกระแสก็จะออก 50% โหลดก็จะสว่างมากนะครับประมาณนั้นนะเหยียบไป 100% กระแสก็จะวิ่งเต็มเลยครับ 100% นะครับเนี่ยครับโหลดก็จะได้รับพลังงานเต็มที่เลยครับที่ 100% นะครับประมาณนั้น
อยากรู้ว่ากระแสเขาจะมากขนาดไหนนะครับ เราก็เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับเพิ่มโหลดนะเพิ่มโหลดนะ3 2 1กระแสมากขนาดไหนไปดูนะครับ จะสว่างเพียงพอไหมกินกระแสเท่าไหร่โอ้โหเยอะเลยนะครับลดนะครับลดนะ เพิ่มนะครับหลอด2หลอดติดสว่างเพียบเลยนะครับ2.9 แอมป์นะครับผมไม่เชื่อหรอกนะครับผมไม่เชื่อว่าคุณจะกินแค่นี้ เดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวนะเอาใหม่นะเมื่อกี้พอแหล่งจ่ายผมพอดีผมจำกัดกระแสไว้ผมจะเอาไป6 แอมป์เลยนะครับผมไม่เชื่อหรอกว่าไอ้2หลอดเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะกินกระแสแค่นี้คุณดูนะผมจะปรับเลื่อนไปนะดูเขาจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับ2หลอดนะ3 แอมป์นะครับเต็มที่เลยเต็มคาราเบลเลยนะครับเต็มคาราเบลเลยนะแล้วก็ติดฟิงค์ติดพัดลมให้เขานะครับเนี่ยก็ไม่ร้อนนะครับชิวๆนะครับลดนะครับลดที่ 50% นะครับ250% 250% 220%สมมตินะ200,000ที่ 20% นะครับประมาณนี้หรือเราจะกำหนดที่0 ถึง 100ก็ได้นะครับถ้าเรากำหนดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้0 ถึง 100เนี่ยแต่เราต้องเอา0 ถึง 100เนี่ยไปคำนวณเป็นอัตราส่วนนะครับให้ยังไงก็ได้ให้มันได้0 ถึง 255นะครับเราก็ไปคำนวณเพิ่มนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราลองแก้กันนะเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบใหม่นะครับ0 ถึง 100% นะครับประมาณนั้นเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับเราไม่เอา0 ถึง 1023แล้วนะครับตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะครับถ้าใครเลื่อนมาดูท้ายคลิปก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง0 ถึง 1023แต่ถ้าใครดูไล่เรียงกันมาทีละระดับเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับคราวนี้เราไม่เอา0 ถึง 1023แล้วนะครับเราจะเอา0 ถึง 100นะครับเพื่อเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานว่าไบอัสที่ 10% นะไบอัสที่ 100% นะครับเราไปกำหนดที่เทมเพลตนะครับไปแก้ไขนะครับค่า Data Stream เรา TV0 เนี่ยนะครับเอาเป็นเรา edit ก่อนนะครับ edit นะ edit V0 เนี่ยนะครับเป็น0 ถึง 100นะครับ0 ถึง 100% นะครับจากนั้นกด save นะครับ save จากนั้นเราไปแก้โค้ดก่อนนะครับแก้โค้ดนะเราจะแก้ตรงไหนนะครับโค้ดตอนนี้ค่าที่ได้เรา V0 ที่เขาอ่านมาเนี่ยจะมี0 ถึง 100% 0 ถึง 100เท่านั้นเองนะครับ0 ถึง 100เนี่ยถ้าเราจะเอาไปอ้างอิงเป็นแรงดันไฟฟ้าเราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปเป็นตัวคูณนะครับไปเป็นตัวคูณให้255เนี่ย255คูณกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ว่าไปต่อไปนะครับเราก็จะมาดัดแปลงสูตรนะครับเพื่อให้เขาแสดงตั้งแต่0 ถึง 100% เนี่ยมีค่าตั้งแต่0 ถึง 255นะครับเราก็ตั้งค่าเลยนะครับเอาค่าที่เรารับมานะครับค่าที่เรารับมานะก็เป็นวงเล็บเปิดก่อน V0 นะครับคูณนะครับ255นะครับแล้วก็หาร100นะครับหาร100นะโอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาเขียนตรงนี้ด้วยนะครับผมจะให้ Serial Monitor ดูก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยเอาไปใช้งานจริงนะครับต้อง Serial Monitor ดูก่อนนะครับ Serial Monitor เนี่ยคือคำสั่งเขียนผลลัพธ์ Output นะครับผิดนะครับวงเล็บเกินมานะครับอันนี้ไม่เอานะครับSerial Output เนี่ยก็คือการเขียนค่า Output นะครับมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับขณะที่เรากำลังประมวลผลสูตรอยู่เราก็จะได้รู้คร่าวๆนะครับประมาณนั้นค่าที่เราต้องการให้มันแสดงออกมาเนี่ยก็คือตั้งแต่0 ถึง 255นะครับเขียนไปที่พอร์ตตัวนี้นะครับจากนั้นมันก็จะมีแรงดันออกมานะครับ0 ถึง 3.3 โวลต์นะครับตามที่ต้นคลิปนะเลื่อนดูนะครับไปที่โปรเจกต์นะครับเลื่อนดูมาแล้วนะครับตรงไหมนะครับอันนี้คือ3เลื่อนค่ามาที่30นะครับ
ค่าเอาพุทที่ออกก็คือ81นะเนี่ยครับมีการคำนวณให้เรียบร้อยเลื่อนไปถึง 100% นะครับค่าสูงสุดก็คือ255นะโอเคนะครับเราก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็ปลดออกนะครับแรงดันตรงนี้ออกไหมนะครับถึง 3.3 โวลต์ไหมเนี่ยครับ 3.2 นะเลื่อนลงนะครับแรงดันลดไหมลดลงตามนะครับขึ้นไหมขึ้นตามนะครับแรงดันขึ้นนะครับขึ้นตามนะครับแรงดันลดตามนะครับลดตามนะขึ้นตามลดตามโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันจริงๆเลยนะครับตอนนี้นะครับกระแสศูนย์อยู่นะเลื่อนครับให้สว่างที่ 10% ก่อนนะครับ 10% นะครับสว่างไหมสว่างขึ้นมาแล้วนะเริ่มแดงแล้วนะ 10% นะกินกระแสอยู่ที่470มิลลิแอมป์นะครับนี่สว่างขึ้นแล้วนะนี่แดงๆนิดนึงนะความสว่างนะครับความสว่าง 20% สิ20% ก็สว่างมากขึ้นกินกระแสมากขึ้นเพราะอะไรครับนะครับก็เพราะว่าแรงดันไบอัสเขาได้รับแรงดันไบอัสที่กระแสที่แตกต่างกันนะครับพอได้รับแรงดันกระแสที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับการส่งกระแสก็จะส่งออกที่กระแสแตกต่างกันนะครับก็จะทำให้โหลดเนี่ยมีความสว่างเป็นลำดับนะครับหรือความแรงเป็นลำดับนะครับประมาณนั้นทำงานที่ 30% เอา 40% นะครับ40%โหลดก็ทำงานที่ 40% นะ2หลอดนะนี่2หลอดจริงๆในคลิปมันติดเท่ากันนะครับเน้นติดเท่ากันนะครับแต่เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องนะเมื่อโหลดกินกระแสอย่างหลอดไส้เนี่ยนะครับแรงดันเขาจะตกอยู่แล้วนะครับ1.6 แล้วนะเลื่อนกระแสไปสัก 50% นะครับ 50% กินกระแสเท่าไหร่ 1.9 60% นี่แหละครับออปโตนะการจ่ายกระแสแบบแปรผันนะครับจริงๆคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการไบอัสทรานซิสเตอร์แบบแปรผันได้เลยนะทรานซิสเตอร์ร้อนไหมร้อนอยู่แล้วนะครับจัดโหดไปเลยนะครับอยากจะรู้ว่าเขาจะช็อตไหมนะครับทรานซิสเตอร์จะช็อตไหมนะครับถึงทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับมันจะไม่สามารถทะลุมา MCU ได้นะครับเพราะอะไรครับเราถูกขั้นโดยออปโตนะครับเราถูกขั้นโดยออปโตนะครับข้อดีของออปโตคืออะไรนะครับข้อดีของออปโตก็คือนะครับมันจะแบ่งอาณาเขตไฟเรียบร้อยนะครับสมมุตินะครับเมื่อทรานซิสเตอร์เขาช็อตนะครับทรานซิสเตอร์ช็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับไฟก็จะไม่วิ่งมา MCU นะครับไฟก็จะไม่วิ่งมา MCU นะครับเป็นการแบ่งอาณาเขตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยแต่ตอนหน่วยประมวลผลของเรานะออปโตนะครับสว่าง 100% สว่าง 50% สว่าง 0%สว่าง 50% เนี่ยแหละครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะเบอร์ TAP 120นะครับตามสเปคเขาระบุว่ากระแสเอาท์พุตนะครับกระแสเอาท์พุตหรือcollector current นะครับ5แอมป์นะครับแล้วก็collector peak current นะครับจุดสูงสุดเลยก็คือจ่ายสูงสุดได้8แอมป์นะครับลองดูว่าเขาจะจริงไหมจะจ่ายได้8แอมป์จริงไหมนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเพิ่มโหลดกันเพิ่มโหลดสิได้8แอมป์จริงไหมนะครับเอาหลอด24โวลต์มาใส่เพิ่มโหลดได้8แอมป์จริงไหมนะครับลองเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาจะไหม้ไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รู้นะครับถ้าเห็นควันพวยพุ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพิ่มไปแค่นี้ก่อนนะครับเพิ่มไปเอาหมกกันไว้ตรงนี้แหละนะโอเคนะครับจากนั้นนะครับลองเลื่อนดูสูงสุดได้8แอมป์จริงไหมอย่าระเบิดใส่หน้าผมนะครับได้ 3.8 แล้วครับเดี๋ยวลดก่อนเพิ่มโหลดเข้าไปอีกนะครับดูว่าเขาจะเพิ่มได้ขนาดไหนแต่ว่าอันนี้ 3.8 แล้วเนาะเราจะทำจนแรงจนกระแสไม่ขึ้นแล้วครับถ้าเกิดกระแสเขาไม่ขึ้นเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่ามันเป็นจุดอิ่มตัวของทรานซิสเตอร์แล้วนะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ4หลอดนะครับมี24โวลต์2หลอดหรือ12โวลต์3หลอดนะประมาณนั้นเลื่อนไปครับ
นะครับ2 แอมป์4 แอมป์ได้ไหมไม่ได้นะครับสูงสุด 3.5 นะครับเพราะว่ากระแสไบอัสเขาได้แค่นี้นะครับกระแสไบอัสเขาสูงสุดจ่ายกระแสได้ 3.5 แอมป์นะครับโดยประมาณหมายถึงกระแสไบอัสนะไม่ใช่สเปคทรานซิสเตอร์กระแสไบอัสเนี่ยเขาจ่ายได้สูงสุดได้แค่นั้นนะครับจ่ายสูงสุดได้แค่นั้นนะครับกระแสไบอัสนะแต่ว่าก็ทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วแหละนะครับทรานซิสเตอร์ช็อตเรียบร้อยครับทรานซิสเตอร์ช็อตเรียบร้อยทำไมถึงทรานซิสเตอร์ช็อตเรียบร้อยครับเนี่ยครับมันหลีไม่ลงเห็นไหมไหม้แล้วนะครับเห็นไหมควันออกเรียบร้อยเนี่ยมีควันออกแล้วนะทรานซิสเตอร์ไหม้เรียบร้อยนะครับเนี่ยโอเคนะครับร้อนครับร้อนมากร้อน ร้อนครับร้อนมากเนี่ยครับร้อนจนทรานซิสเตอร์ช็อตเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเขาพีคแล้วพีคครับมีจุดพีคของเขานะครับก็ได้แค่นั้นยุ่งเหยิงกันไปหมดนะเดินไฟเข้ามานะครับ MCU เสียไหม MCU ไม่เสียนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมีการแบ่งอาณาเขตไฟเรียบร้อยนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ4 แอมป์นะครับได้4 แอมป์4 แอมป์นะได้ประมาณ4 แอมป์แรงดันไบอัสขนาดนี้ได้ประมาณ4 แอมป์ลองลดดูนะครับถ้าลดได้แสดงว่าทรานซิสเตอร์ยังไม่ช็อตนะครับถ้าลดได้เนี่ยแสดงว่าทรานซิสเตอร์ยังไม่ช็อตนะได้ประมาณ4 แอมป์นะช็อตเรียบร้อยนะครับช็อตแล้วนะครับถ้าลดไม่ลงเนี่ยคือช็อตแล้วถ้าลดไม่ลงเนี่ยคือช็อตแล้วนะครับช็อตแล้วนะทรานซิสเตอร์ช็อตเรียบร้อยนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราลองไปทดลองขยายโหลดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการบังคับให้ตัวนี้จ่ายกระแสสูงให้โหลดนะครับทำให้ทรานซิสเตอร์ผมเนี่ยช็อตนะครับเนื่องจากว่ามันร้อนเกินไปนะครับเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิให้เขาด้วยนะครับเป็นเรื่องของระบบลิเนียร์นะครับเราก็จะไปฝืนเขาก็ไม่ได้นะครับลิเนียร์เนี่ยเวลาที่เขากระแสผ่านสูงนะครับทรานซิสเตอร์จะร้อนนะครับเขานิยมนำไปสวิตช์นะครับสวิตช์เพื่อให้เกิดกระแสสูงนะครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่านะครับการไบอัสแบบแปรผันมันเป็นแบบนี้นะครับที่จะเห็นภาพชัดที่สุดอีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของรถไฟฟ้านะครับโหลดประเภทมอเตอร์เนี่ยนะครับโหลดอีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นประเภทมอเตอร์นะโอเคนะครับมอเตอร์นะครับความเร็วที่ 5% มอเตอร์ความเร็ว 10% 100% นะครับประมาณนี้นะครับมอเตอร์กระแสเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเนี่ย มอเตอร์ความเร็ว 2% นะครับเห็นไหมครับ14 โวลต์ 2% นะครับเนี่ยหลอดไส้นะครับหรือมอเตอร์เนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงความเร็วได้นะครับด้วย MCU เนี่ยนะครับสไลด์ที่เขาให้มานะครับในตัว Blink เนี่ยนะครับ Blink Cloud เนี่ยนะครับมันก็คือการนำค่าตัวเลขนะครับไปประมวลผลนะครับช้าเร็ว
นะครับไปควบคุมการสั่งการด้วย Opto นะครับเพื่อนำไปขยายภาคกำลังอีกทีนะก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับเรื่องของแสงนะครับลดแสงเปิดปิดแสงนะครับเห็นภาพมากขึ้นนะครับแบบนี้ลดลงช้าหน่อยนะครับการไบอัสแบบแปรผันนะการไบอัสแบบแปรผันอันนี้เป็นการป้อนกระแสแปรผันนะครับเนี่ยเมื่อผมลดลงเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มทำงานช้าลงเนี่ยทำงานช้าลง5% 3% นะครับยังได้รับกระแสอยู่นะครับกระแสสูงขึ้นประมาณนี้นะโอเคนะครับหยุดนะศูนย์คือหยุดนะครับศูนย์ก็หยุดนะครับไม่มีพลังงานนะครับมาที่โทรศัพท์เรานะครับไปรีโมทลิมิตเคอร์เรนซ์นะครับแก้ไขนะครับเพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มอะไรนะครับเพิ่มสไลด์นะครับสไลด์ขยายกดแช่นะครับขยายนะครับเลื่อนลงมานะคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไป1ครั้งนะครับแล้วก็ไปเลือก Data Stream V0 นะครับSend on Release กดปิดลงนะครับเราจะไม่ให้ Send on Release นะครับ Send on Release หมายถึงปล่อยถึงส่งค่าไปนะครับเราจะให้แปรผันเลยนะครับเราจะให้แปรผันนะเลื่อนไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นตรงนี้ก็ได้นะครับเลื่อนไปเห็นไหมครับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับเรื่องการไบอัสแบบแปรผันนะครับเรื่องการรีโมทนะครับรีโมทระยะไกลเพื่อควบคุมกระแสไฟฟ้านะครับนำไปใช้กับมอเตอร์นะครับรถบังคับนะครับหรือพัดลมนะครับหรือหลอดไฟนะครับหรือควบคุมกระแสนะครับที่จะจ่ายให้โหลดนะครับกระแสพวกนี้อาจจะไปเข้าตัว UPS นะครับ UPS ก็จะนำไปทำงานต่อนะประมาณนั้นนะครับ UPS ก็จะนำไปนำไปบูสต์นะครับเพื่อเป็นไฟบ้านนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมได้ผลยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆศึกษาไปนะผมเองก็ศึกษาเหมือนกันนะครับก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยการควบคุมกระแสไฟแปรผันนะครับระยะไกลเลยนะครับเนี่ยควบคุมจากสมาร์ทโฟนเลยนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.